ากกดติดตามไม่ต้องในแสบทีวีนี่นะจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ไม่ต้องนะจ้าสิมาเฮ็ดเค้กฟักทองนะจ้าวัตถุดิบก็มีเค้กบักเอือเนาะที่เฮานึ่งแล้วไม่ต้องก็จะบีแบบนี้เนาะนึ่งให้มันเละแล้วก็กะทิน้ำมันพืชผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาอันนี้แป้งเค้กน้ำตาลจ้ะไข่ไก่2ฟองเดี๋ยวเขาจะตอนแรกเขากลับมาเปิดเตาอบของเขาเนาะที่180หรือ190องศานะจ๊ะไฟบนล่างแล้วแต่ไฟบ้านของผู้ใดเนาะจ้ะวอร์มเตาวิธี30นาทีก่อนเนาะเขาจังมาเฮ็ดวัตถุดิบเครื่องเค้กเนาะเฮ็ดเค้กเนาะจ้ะเดี๋ยวเขามามาก่อนเขาไปวอร์มเตาก่อนที่30นาทีแล้วก็เขาก็มาอันนี้ก็สิเรียนแบบสูตรของเค้กกล้วยหอมเนาะเอาไว้กินอยู่บ้านเฮ็ดเองไม่ต้องไปซื้อเขาวัตถุดิบง่ายๆแบบนี้เลยนี่จ้ะไม่ต้องใส่กะทิแทนนมสดเพราะว่าไม่ต้องแพ้นมสดกินแล้วท้องเสียแพ้แลคโตสของนมแต่ผู้ใดบ่แพ้ก็ใส่นมสดนมจืดแทนก็ได้จ้ะก็ได้คือกันถ้าผู้ใดแพ้หรือว่ากินบ่ได้ก็เป็นกะทิมีไขมันดีมันก็สิไปบำรุงสมองของเฮานะจ๊ะบ่แม่นว่าเฮาย่านกะทิเนาะกะทิเข้าใจไหมว่าเป็นไขมันดีอันนี้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาสิเอาไปใส่ใน3แบบนี้เนาะบ่ต้องใส่เครื่องปั่นนะจ๊ะเดี๋ยวเฮาสิเอาซ่อมนี่ล่ะเฮ็ดเลย